4 ทุ่มแล้วนะคะแม่ได้ยินเสียงหมาเห่าแม่ก็จะออกมาดูว่าใช่ดาวน้อยไหมใช่ดาวน้อยไหมลูกแม่ดาวน้อยมาแล้วค่ะดาวน้อยจริงๆด้วยดาวน้อยหนูไปไหนมาลูกหนูไปไหนมาแม่เรียกมากินข้าวหนูทำไมไม่มาลูกหนูไปไหนมาแล้วแม่หมาไปไหนหนูไปกับแม่หมาเหรอลูกหนูไปหลบฝนที่ไหนมาลูกโอ้ยเนาะดาวน้อยมาแล้วนะคะแม่ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงก็เลยเดินออกมาดูคิดว่าต้องใช่ดาวน้อยแน่ๆเลยตอนนี้เกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะคะดาวน้อยไม่กินข้าวแล้วนะคะแม่โอ้ยปกติดาวน้อยจะไม่ไปไหนเลยนะคะจะอยู่หน้าบ้านตลอดออกมาตอนเช้าเย็นก็คือจะเห็นดาวน้อยตลอดวันนี้ฝนตกด้วยไม่รู้พากันไปหลบฝนที่ไหนเพิ่งมาค่ะแต่แม่หมาไม่เห็นนะคะแม่หมาไม่รู้อยู่ไหนแม่หมาน่าจะเข้าไปนอนในบ้านนะคะเพราะว่าเมื่อเย็นนี้มาเจ้าของบ้านเขาเพิ่งจะกลับไปเอง